ai farfalloni amoroso, notte e giorno d'intorno girano, delle belle turbando al riposo, Narcisetto a dolcino d'amor, delle belle turbando al riposo. สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ยินดีต้อนรับสู่ครัวบ้านเรือนนะคะ Houseboat Thai Kitchen วันนี้เราจะมาทำเมนูที่ต่อจากน้ำจิ้มแจ่วที่เราเคยทำกันไปแล้วเนาะ ชื่อเมนูก็คือสปาเกตตี้น้ำตกคอหมูย่างนะคะ ก็ส่วนผสมของเราก็นี่เห็นแล้วก็จะเป็นเส้นสปาเกตตี้ลวกนะคะประมาณเนี่ยใช้ประมาณครึ่งห่อก็จะสักประมาณ250 กรัมเนาะแล้วก็ลวกเนี่ยเวลาลวกเนี่ยก็ตรงหน้าแพ็กเกจเขาบอกว่า4นาทีเราก็ลวกสักประมาณ3นาทีครึ่งแล้วเราก็เอาขึ้นมาแช่น้ำเย็นเลยแล้วก็ให้เสด็จน้ำนะคะพักไว้ใส่น้ำมันด้วยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอันนี้ต่อไปก็จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วที่เราเหลือเมื่อวันนั้นก็จะประมาณ4ช้อนโต๊ะนะแล้วก็นี่คอหมูย่างที่เหลือจากบาร์บีคิวที่ฉันทำไว้เหมือนกันก็อันนี้จะประมาณ250 กรัมได้นะคะจะใครไม่ชอบกินหมูก็ใช้ไก่ย่างหรือว่าเนื้อย่างก็ได้เนาะหรือว่าจะเป็นแบบมีทบอลที่ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้สามารถทำได้ทั้งหมดเลยแล้วก็คืออะไรที่เราเหลือจากบาร์บีคิวเราก็เก็บเนื้อไว้แล้วก็เดี๋ยวมาทำได้เนาะแล้วก็จะมีน้ำมันนะคะสำหรับผัดแล้วก็มะเขือเทศลูกเล็กเนาะใส่มันจะได้สีสันสวยงามแล้วก็เพิ่มต้นหอมซอยเข้าไปหน่อยเนาะแล้วก็มีผักชีนะคะมีพริกป่นใส่เข้าไปสักประมาณ1ช้อนชาเพราะว่าเนื่องจากซอสที่เราทำไว้เนี่ยมัน2-3 วันละทีนี้เวลาเรามาชิมดูเนี่ยมันจะเผ็ดน้อยลงจากคราวที่เราทำไปอ่ะทีนี้ใครไม่ชอบกินเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เพิ่มก็ได้เนาะแล้วก็จะมีกระเทียม2 กลีบนะคะหั่นให้มันเล็กๆแล้วก็ใบสะระแหน่ประมาณ7-8 ใบเนาะทีนี้ขั้นตอนการเตรียมเนี่ยเราก็มีผู้ช่วยก็คือให้สามีหั่นให้ทั้งหมดเหมือนเดิมแล้วเราก็เป็นคนทำเนาะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะเอากระทะอยู่ไหนกระทะเมื่อกี้ลืมบอกว่าตอนที่เราต้มน้ำสปาเกตตี้เนี่ยให้เก็บน้ำไว้สักประมาณ4 ช้อนโต๊ะเพราะว่าเผื่อเวลาเราผัดเนี่ยแล้วน้ำมันแห้งเนี่ยเราจะได้เติมเข้าไปมันจะได้ทำให้ซอสเนี่ยมันเข้ากันกับเส้นสปาเกตตี้มากขึ้นเนาะโอเคนะมาเริ่มทำเลยนะเราตั้งเตาให้มันร้อนเนาะแล้วก็ใส่น้ำมันไปประมาณ1 ช้อนโต๊ะนะคะนี่เอามาก่อนคือตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาคอหมูย่างเนี่ยรวนกับน้ำซอสก่อนก็คือเรามาผัดหมูเนี่ยให้เนื้อเขาเนี่ยโดนน้ำมันหน่อยเพราะว่ามันจากวันก่อนเนี่ยมันจะแห้งๆละแล้วก็ค่อยเอามาทำให้มันมีเนื้อมันฉ่ำกว่านี้หน่อยนึงแล้วก็ใส่น้ำจิ้มแจ่วของเราเข้าไปนะคะมา1 ช้อนโต๊ะกะเอานะยกขึ้นมาถ้าไฟมันแรงเนี่ยอันนี้เนี่ยพอได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาหมูของเราเนี่ยพักไว้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามาโรยหน้าสปาเกตตี้อีกทีหนึ่งก็จากเทหมูออกแล้วนะคะเราก็เติมน้ำมันที่เหลือเข้าไปเลยเดี๋ยวเราจะผัดเส้นไฟไม่ต้องแรงมากนะเพราะเดี๋ยวจะเอากระเทียมใส่เข้าไปก่อนให้มันหอมๆนี่นะใส่เข้าไป
นี่เจียวให้มันหอมๆเลยจ้าอ่ะดูไม่ต้องให้กระเทียมถึงขั้นแบบสีออกเหลืองมากเอาพอเหลืองๆอ่ะอย่าให้มันไหม้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลงเส้นสปาเกตตี้ลงไปเลยคนให้มันเข้ากันนะจ๊ะอ่ะพอน้ำมันทั่วๆแล้วก็ใส่ไอ้พวกน้ำซอสที่เหลือเข้าไปเลยใครอยากเพิ่มหอมใครชอบหอมแดงอ่ะก็ใส่เพิ่มได้นะเดี๋ยวใส่น้ำที่เราต้มเส้นไปหน่อยเวลาเส้นมันแห้งๆจากนั้นเราก็ใส่นี่เลยจ้ามะเขือเทศแล้วก็พริกเนาะสีเผ็ดเลยอ่ะน่ากินจัดจ้านเสร็จแล้วเราปิดเตาเลยค่ะ ก็ใส่ผักเพราะพวกนี้มันสุกไวเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราก็เอาจัดจานเอาเส้นโรยในจานเนาะแล้วก็เอาเนื้อเนี่ยมาไว้ด้านข้างแล้วก็เสิร์ฟหน้าด้วยใบสะระแหน่เนาะมันก็จะเดี๋ยวเราจะมากินให้ดูเลยนะคะโอเคมากินกันเลยถึงเวลาชิมแล้วว่าอร่อยไหมเนาะจริงๆตอนผัดอ่ะใครอยากใส่น้ำมันหอยเพิ่มน้ำปลาน้ำมะนาวก็ได้นะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าซอสอ่ะมันเก็บไว้2-3 วันแหละรสชาติมันก็จะจางลงกว่าวันแรกอร่อยมากอ่ะเผ็ดใช้ได้เลยสุดยอดมีถามกันเข้ามานะเกี่ยวกับภาษาดัตช์ว่าเฮ้ยมีคำอะไรเวลาเขาด่ากันเวลาโมโหมากอะไรเงี้ยเขาด่ากันว่ายังไงเนี่ยก็แบบว่ามีคำหนึ่งที่ฉันชอบมากเวลาโมโหแฟนฉันโมโหแล้วแบบด่าอย่างเงี้ยนะเวลานางไปคอมเพลนคนอื่นเนี่ยนางจะบอกว่าปันนกุกปันนกุกซึ่งความหมายอะถ้าแปลปันนคุกจริงๆมันก็คือแพนเค้กเว้ยแต่อันเนี้ยในเวลาแกด่าแกโมโหแล้วแกด่าใครพันนกุกเนี่ยคือเหมือนแบบคือแบบแบบมึงเนี่ยลูเซอร์อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเหมือนแบบกระจอกไอ้กระจอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันว่าคำเนี้ยน่ารักดีก็ขำๆเนาะเอาไปเรียนรู้กันวันละคำก็เดี๋ยวขอกินให้หมดก่อนเนาะแล้วก็วันนี้ขอลาไปก่อนถ้าเกิดว่าใครชอบยังไงช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะเดี๋ยววันหน้าจะมาทำเมนูอะไรที่น่าสนใจอีกเนาะแล้วก็ถ้าจบโควิดแล้วอะมาเที่ยวกันประเทศเนเธอร์แลนด์อูทรีคต์สวยเนาะพูดแบบพี่โน้ตอูทรีคต์เมืองน่าเที่ยวมาเลยชวนพี่โน้ตมาด้วย